ทะเลเป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตมากมายและเป็นหนึ่งในระบบนิเวศสำคัญที่เชื่อมโยงกับชีวิตเราทุกคนในโอกาสครบรอบ 25 ปีของไฟโตไบโอติกส์พวกเราเดินทางมายังค่ายวิทยาศาสตร์ทางทะเลณแสมสารจังหวัดชลบุรีเพื่อร่วมกันส่งต่อแนวคิดแห่งการเติบโตอย่างยั่งยืนผ่านการเรียนรู้ทำความเข้าใจและสัมผัสประสบการณ์การอนุรักษ์ท้องทะเลด้วยตัวเองก่อนที่เราจะลงมือทำเราได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของระบบนิเวศทางทะเลและเข้าใจว่าการฟื้นฟูธรรมชาติต้องอาศัยทั้งความรู้เวลารวมถึงความร่วมมือจากเราทุกคนจากความตั้งใจสู่การลงมือทำพวกเราช่วยกันสร้างบ้านปลาและเตรียมแท่นสำหรับการฟื้นฟูปะการังทุกขั้นตอนเต็มไปด้วยความร่วมมือรอยยิ้มและประสบการณ์ใหม่ๆที่พวกเราได้เรียนรู้ไปพร้อมกันและเมื่อสิ่งที่พวกเราช่วยกันสร้างถูกนำลงไปติดตั้งใต้ท้องทะเลสิ่งเล็กๆที่เกิดจากแรงของพวกเราทุกคนกำลังเริ่มต้นการเดินทางของมันต่อไปเพื่อเป็นพื้นที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเลสนับสนุนการฟื้นฟูระบบนิเวศและช่วยส่งต่อท้องทะเลที่สมบูรณ์ให้กับคนรุ่นต่อไปตลอด 25 ปีที่ผ่านมาเราเติบโตด้วยพื้นฐานจากวิทยาศาสตร์นวัตกรรมและความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมในทุกก้าวของการเติบโตเราจะยังคงเดินหน้าสร้างคุณค่าร่วมกับผู้คนสัตว์และโลกใบนี้ต่อไป